ไม่น่าเชื่อว่าจีนจะมีเมืองแบบนี้ด้วยนะเมืองสุดไวรัลที่คนรีเควสต์ให้เราพาไปเที่ยวเยอะสุดๆไปเลยหนึ่งในเมืองริมทะเลสุดโรแมนติกที่ให้ฟิลยุโรปเป็นบ้านเมืองที่มีความผสมผสานระหว่างความเยอรมันญี่ปุ่นและก็จีนสมัยใหม่เนี่ยตรงเนี้ยคือตาเนื้อคือสวยมากเลยนะคะมาตอนที่พระอาทิตย์ตกจะดีมากสวยมากหนึ่งในเมืองที่มีจุดถ่ายรูปน่ารักทั้งถนนแบบนี้มากที่สุดเมืองหนึ่งของจีนหนึ่งในเมืองที่แสงสวยและก็โกงมากๆฉายาอัลมาฟี่แห่งแดนตะวันออกได้คิดสวยๆสมใจเป็นไงคะทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าอยากมาบ้างไหมหนึ่งในเมืองหลวงแห่งการกินอาหารทะเลและผู้คนเนี่ยดื่มกันทั้งวันแถมยังเป็นต้นกำเนิดของแหล่งผลิตเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดในจีนที่ทำร่วมกับเยอรมันกับการมาเที่ยวจีนอีกครั้งกับเมืองที่มีครบเครื่องทั้งถนนสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนถนนโบราณวิวโบสถ์ที่มีหินปูพื้นแบบยุโรปยานช้อปปิ้งริมท่าเรือและหาดริมทะเลสุดไวรัลที่มีไฟเปิดแบบโลกอนาคตกับ3วัน2คืนในชิงเต่ามีอะไรให้ทำไปเที่ยวไหนดีไปดูกันครับสวัสดีคนดู iBank Diary ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเที่ยวต่างประเทศนะครับของช่อง iBank Diary นะครับในปี 2569 นะครับผมใครนะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับEP นี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่ตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตติดไวรัลมากๆและที่สำคัญนะครับเป็นที่เที่ยวที่เดียวเลยนะที่คนดู iBank Diary เนี่ยคอมเมนต์ว่าอยากให้มาที่นี่กันเยอะมากๆเลยจริงค่ะเพราะว่าคนตอบคอมเมนต์คือดิฉันเองใช่คนแบบคอมเมนต์เยอะมากว่าอยากให้คุณไอซ์คุณแบงค์มาที่นี่หน่อยมาที่นี่หน่อยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วครับที่ชิงเต่านะครับจริงๆแล้วนะครับเรามาถึงกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแม่ต้องเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ก่อนหลายคนเวลามาคอมเมนต์ว่าแบบอยากให้ไอซ์กับแบงค์เนี่ยมาชิงเต่าเนี่ยก็คงอาจอยากได้ข้อมูลว่ามันต้องไปยังไงทำยังไงคลิปนี้นะครับก็อยากให้ดูกันไปแบบยาวๆนะเพราะจะมีข้อมูลนะครับเล่าให้ฟังหมดเลยนะแบบไม่กักเลยเริ่มจากการเดินทางนะจริงๆมีหลากหลายสายการบินให้เลือกเยอะมากๆทั้งสายการบิน full service ทั้งสายการบินแบบ low cost นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครนะครับมีงบประมาณเยอะหน่อยเนี่ยเขามีสายการบินบินตรงเนี่ยอยู่ประมาณ2สายการบินนะครับก็คือสายการบินซันตงกับสายการบินชิงเต่านะครับก็เลือกเอาว่าเราสะดวกสายการบินไหนหรือว่าเราสะดวกไฟล์ไหนเพราะแต่ละสายการบินเนี่ยเขาจะมีไฟล์ไม่ได้เยอะมากนะฮะใช่เรา2คนก็เลือกใช้บริการของชิงเต่ามานะคะทุกคนเพราะเราเนี่ยอยากลองตีนไก่บนเครื่องบินได้ข่าวมาใช่ไหมใช่เรานั่งเครื่องมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ปะมันจะมีไฟล์ให้นั่งอยู่ไฟล์เดียวออกประมาณบ่าย2แล้วก็จะมาถึงที่นี่ประมาณ2 ทุ่มนะครับโหแบบลุ้นว่าแบบนั่งสายการบินจีนอีก1ครั้งจริงๆเคยนั่งแล้วนะแต่ว่าอันนี้เป็นสายการบินที่เราไม่เคยได้ยินชื่อแล้วก็ไม่เคยนั่งมาก่อนนะแม่นะใช่ก็เป็นสายการบินของเขานะคะบริเวณที่นั่งเนี่ยไอซ์กับแบงค์หน้าเป็นอีโคนะนั่งสบายช่วงขาก็กว้างนะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะทุกคนใช่ดีกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาดีมากเลยนะตั้งแต่หลักพันไปจนถึงประมาณ10,000นิดๆนะฮะเท่าที่ผมลองเลือกช่วงเวลานะก็ลองจองกันดูนะครับส่วนการเดินทางเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรามาถึงตอนไฟล์ประมาณ2 ทุ่มอย่างที่เราใช่ไหมกว่าจะออกตม.อะไรมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงออกมาที่ข้างนอกได้เนี่ยประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วผมก็แนะนำนะครับมันมีวิธีการเดินทางที่หลากหลายมากๆมีทั้งรถไฟแบบเมโทรนะครับไฮสปีดเทรนนะครับหรือว่าจะเป็นวิธีการนั่งตีเข้ามาก็ได้ถ้ามาไฟล์ดึกแบบพวกเราแบบนี้เป๊ะเลยนะผมก็แนะนำว่าเลือกตีเข้ามาเลยดีกว่ายิ่งถ้ามากันหลายคนนะครับมากกว่า2 คนขึ้นไปก็จะคุ้มค่าราคาเข้ามาประมาณ99 หยวนถึง100 หยวนประมาณนี้นะครับตกเป็นเงินไทยประมาณ400 กว่าบาทผมว่าเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็หารกันก็เหลือคนละไม่เท่าไหร่นะครับแถมมาส่งถึงที่โรงแรมเลยแต่ถ้าเกิดใครมีงบประมาณที่แบบไม่ได้เยอะมากก็แนะนำว่าวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือการนั่งเมโทรเข้ามานะครับจะมีไลน์ที่ตรงมาถึงตรงที่พักของเราเลยนะครับและใครนะครับที่แบบว่ากำลังจะมาเที่ยวชิงเต่าน่าจะมีคำถามว่าเราพักย่านไหนอยู่ตรงไหนใช่ไหมหลักๆเลยนะที่เที่ยวของชิงเต่าเนี่ยจะกระจัดกระจายอยู่ค่อนข้างแบบหลากหลายที่มากคือเมืองเขาจะเป็นแนวนอนแบบนั้นที่เที่ยวมันก็จะอยู่กระจัดกระจายกันเพราะฉะนั้น3 โซนที่พักเนี่ยที่ผมแนะนำก็จะมีโซนเมืองเก่านะครับแล้วก็โซนที่พวกเราอยู่ตอนนี้นะครับเรียกว่าโซนไถ่ตงนะครับก็คือเป็นโซนที่เป็นที่ตั้งของตลาดกลางคืนนะครับแล้วก็ของกินเยอะมากๆกับอีกโซนหนึ่งนะครับใครที่ติดแกลมอยากช็อปแบรนด์เนมหรืออยากได้บรรยากาศตึกสูงแบบเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งผมก็แนะนำว่าให้ไปพักที่ตรงโซนด้านในที่เป็นในเมืองนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งในทริปนี้นะครับผมว่าการอยู่ตรงโซนไหนก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเกิดว่ามันอยู่ติดรถไฟฟ้าหรือถ้ามันสามารถเรียกตีได้เนี่ยไม่มีปัญหาพักโซนไหนก็ได้ใช่แล้วก็เมื่อคืนเรามาถึงที่นี่ประมาณ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มนะพ่อเนอะแล้วเราก็หิวกันมากนะคะคือบริเวณตรงนี้เขาก็ปิดแล้วแหละช่วง4 ทุ่มกว่าแต่ว่าพอออกมาจากโรงแรมเราฝั่งซ้ายมือนะทุกคนเดินไปนิดนึงนะจะเป็นร้านใหญ่ๆหัวโค้งเลยนะอาหารอร่อยมากโอ้โหของกินแบบดีแล้วก็ราคาถูกด้วยแล้วก็ที่สำคัญ
ปิดดึกด้วยนะครับ ใช่ ใครแบบมาถึงไฟล์ดึกแบบพวกเรานะครับแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยไปกินข้าวร้านไหนดีเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้และโรงแรมที่พักนะครับที่ผมแนะนำนะก็จะมีโรงแรมหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ใช่ปะอย่างรอบที่แล้วที่เราไปเมืองอื่นๆของจีนเนี่ยเราก็จะพักพวก A ทัวร์อะไรเงี้ยที่เป็นแบบเชนของเขามันก็จะสะอาดพนักงานแบบพูดจาดีภาษาอังกฤษพอได้ถ้าไม่ได้ก็จะมีเครื่องแปลภาษาอะไรเงี้ยแต่โรงแรมรอบนี้เราแนะนำโรงแรมที่คนไทยส่วนใหญ่นะครับพักกันเยอะมากๆชื่อโรงแรมว่า Ethos Hotel ที่พวกเราอยู่วันนี้นะครับห้องกว้างสะอาดพนักงานน่ารักเป็นแบบผู้หญิง2คนจัดแจงคอยช่วยเหลืออะไรดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือเขาให้เราอัปเกรดรูมด้วยคือที่เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องจองห้องใหญ่โตมโหฬารมากเพราะว่าพอมาถึงจริงๆแล้วเขาอัปเกรดให้ห้องดีเลยแล้วก็ขอเขาอัปเกรดนะขอเป็นห้องที่หน้าต่างเนี่ยไม่ได้หันหน้าไปทางฝั่งรถนะคือเอาด้านหลังแบบเราเนี้ยจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยจะเงียบมากดีมากๆไปเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปเที่ยววันแรกที่ชิงเต่ากันดูซิว่าเมืองที่เขาว่ากันว่าเป็นลูกผสมระหว่างจีนญี่ปุ่นและเยอรมันโหมันจะสุดยอดขนาดไหนและทำไมมันถึงไวรัลตามไปเที่ยวกันครับก่อนจะพาทุกคนออกไปเที่ยวนะครับเผื่อใครนะครับเพิ่งเคยได้ยินชื่อเมืองนี้เป็นครั้งแรกนะครับเราไปทำความรู้จักเมืองนี้กันครับเมืองนี้นะครับชื่อเมืองว่าชิงเต่าครับเป็นเมืองจีนที่หลายคนมาแล้วพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่มันเมืองยุโรปริมทะเลชัดๆแต่ในความเป็นจริงนะครับที่นี่เนี่ยคือเมืองทางตอนใต้ของมณฑลซานตงที่มีพื้นที่กว่า 16,000 ตารางกิโลเมตรและมีประชากรมากกว่า 2.3 ล้านคนเมืองนี้นะครับถูกก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี 1891 ครับและกลายเป็นเมืองยุทธศาสตร์ของจีนในเวลาไม่นานเพราะตำแหน่งเนี่ยติดกับทะเลเหมาะทั้งทางด้านการค้าการทหารและการขยายอิทธิพลต่างๆและนี่เองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมืองนี้เป็นเมืองจีนที่จะไม่เหมือนเมืองไหนเลยในปลายศตวรรษที่ 19 ครับเยอรมนีเนี่ยเข้ามาเช่าพื้นที่ชิงเต่าเพื่อสร้างเมืองต้นแบบของอาณานิคมตะวันออกไกลพวกเขาเนี่ยเข้ามาแล้ววางผังเมืองใหม่หมดเลยนะทำให้ถนนที่เนี่ยกว้างมีโซนที่อยู่อาศัยแยกจากโซนร้านค้ามีโบสถ์มีโรงเรียนมีสถานทูตมีบ้านพักข้าราชการทุกอย่างเนี่ยจะออกแบบมาให้เป็นแบบยุโรปแท้ๆเลยในยุคต่อมาครับก็มีญี่ปุ่นเข้ามาปกครองต่อครับทำให้วัฒนธรรมในการใช้ชีวิตเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบแล้วก็มีความละเอียดแบบญี่ปุ่นซึมซับเข้ามาใน DNA ของเมืองนี้ด้วยผลลัพธ์ก็คือได้เป็นเมืองชิงเต่าเมืองนี้ที่เป็นเมืองจีนที่มีหน้าตาแบบยุโรปแต่มีวินัยแบบญี่ปุ่นและมีวิถีชีวิตแบบจีนครับโดยผลรวมของรูปผสมแบบนี้มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงตามพวกเราไปเที่ยวแล้วก็สำรวจที่นี่กันครับมาครับถึงจุดเช็คอินแรกของทริปนี้นะฮะ Silverfish Street นะฮะหลายคนนะเวลามาชิงเต่านะก็จะตามหาที่ถ่ายรูปน่ารักใช่ไหมนี่เป็นจุดแรกแล้วก็ถือว่าเป็นโซนแรกเรามาเที่ยวทางตะวันตกของแผนที่นะถ้าทุกคนเห็นแผนที่ตอนนี้นะคือเราจะมาเที่ยวโซนที่เป็นรวบรวมสถาปัตยกรรมสไตล์เยอรมันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขามาเป็นคนปกครองที่นี่เขาก็เลยยังมีวัฒนธรรมของเขาหลงเหลือเยอะมากๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์เยอรมันที่เขาเอามาทำเป็นคาเฟ่ร้านข้าวอาหารอะไรต่างๆแบบน่ารักนะครับแล้วเรามากันตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30 นนะคือ 11:00 นไม่มีคนจ้าดูดิตรงเนี้ยที่เรามาใช่ไหมเป็นช่วงปีใหม่เป็นช่วงควันหลงหลังจากคริสต์มาสอ่ะตู้รปภของเขาอ่ะตกแต่งด้วยแบบฟิลสไตล์คริสต์มาสมีกระดิ่งมีแบบต้นสนต้นอะไรน่ารักมากถนนทั้งเส้นน่ะร้านแต่ละร้านเขาเดคอเรทน่ารักมากไอพูดกับแบงค์ว่าถ่ายรูปให้ไอหน่อยได้ไหมเยอะมากซึ่งปกติเวลาไปเที่ยวไอจะถ่ายรูปน้อยมากแต่ตรงเนี้ยมันอดใจไม่ไหวจริงๆไออยากถ่ายรูปเนี่ยร้านนี้น่ารักมากโบดำเข้ากับชุดมากแล้วตรงเนี้ยก็ตรงโซนนี้ก็มีสติกเกอร์แปะเป็นร้านเป็นอะไรน่ารักไปหมดเลยอ่ะขอไปหน้าตรงนี้ก่อนนะไม่อยากได้รูปพอเข้ามาในต่องนี้ยายเทบอกไปใช่ไหมทุกคนว่าแบบน่ารักมากๆถ่ายรูปได้ทุกจุดทุกมุมของที่ขายในบริเวณเส้นนี้ก็น่ารักมากๆนะคะนี่อันนี้ข้างหลังไอจะเป็นร้านกิฟต์ช็อปร้านขายเป้ร้านขายหมวกนะคะตรงข้ามไอที่ไอถ่ายรูปมาเมื่อกี้ที่เป็นร้านโบดำเขาขายเสื้อผ้าคือแบบเสื้อผ้าเยอะมากนะคะใครที่แบบว่าหนาวไม่รู้จะซื้อชุดอะไรก็ลองมาสุ่มชุดนี้ดูนะคะน่ารักแล้วก็เก๋สไตล์พี่สาวจีนด้วยนะเดี๋ยวไปดูของน่ารักกันค่ะนี่เลยค่ะอย่างที่บอกไปนี่เบอร์นี้เสื้อผ้าไม่พอเป็นไงซื้อเพิ่มเมื่อกี้ไอ้บอกไปแล้วว่าใครที่เสื้อผ้าไม่พอสาวๆรู้สึกว่าอุ๊ยเราเอาชุดมาเบามากนะขอให้มาย่านนี้นะเสื้อผ้าร้านนี้คือแบบหลากหลายและสวยมากๆ
คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นย่านตึกเก่าของเยอรมันใช่ไหมก็จะเป็นตึกเก่าย่านยุคประมาณ 1,900 นะฮะก็จะเป็นยุคอุตสาหกรรมแล้วโครงสร้างมันก็จะไม่ได้เป็นฟิลแบบว่าคลาสสิกจะเป็นเยอรมันแบบยุคที่เริ่มมีแบบว่าโรงงานต่างๆเขามาตั้งแล้วเขาเอาโครงสร้างต่างๆมาทำมาเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟอย่างข้างหลังผมเนี้ยร้านกาแฟเต็มเลยขนมกาแฟอะไรแบบน่ารักเพียบเลยชอบมากเลยถนนน่ารักโคตรใครที่แบบชอบฟิลแบบเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งนะเซียนเทนตี้นะว่าที่นี่ก็น่ารักใกล้เคียงไปถ่ายรูปแม่ก่อน แม่เรียกให้ถ่ายรูปทั้งทาง Looking forward to see you. I hope I won't lose control of you every night. We're checking the time, just us loving you all night. คุณอยากทำตัวกลมกลืนเหรอ แบบน่ารักแบ๊วๆไง ได้บ้างไหมผู้ชายถ่ายรูปได้ไหมถ้ามา ได้นะมันมีหลายมุมมากมีทั้งแบบคาเฟ่แบบสีแบบนี้แล้วก็มีทั้งคาเฟ่เท่ๆสีดำๆทะมึนก็มีไม้ก็มีเยอะมากแล้วมันเหมือนกับรอบๆข้างอ่ะจริงๆมันก็ยังเป็นบ้านเรือนคนนะเราจะเห็นว่ามันจะมีตึกมีบ้านคนอะไรเงี้ยเหมือนเขาเอาพื้นที่ตรงนี้มาพัฒนาได้ดีมากๆเลยมันเป็นถนนที่ไม่ได้ยาวมากนะถนนประมาณ 400-500 เมตรนะฮะเป็นซอยแบบแคบๆแต่ว่าแบบคนมาเดินเที่ยวกันเยอะมาก ยังไงคะ เขาเรียกพ่อ ว่า ตอนแรกพ่อจะไปแล้วแต่ว่าเขาเรียกพ่อบอกฮัลโหลแฮนซัม โอ้ ไฟซัมติงอินเฮียเหมือนแม่ค้าที่พัทยากันนะฮัลโหลแฮนซัมฮัลโหลแฮนซัม ทำไมรู้ เคยไปเดิน หลังกล้องไม่ยิ้มป่ะ โอเค เขามีเสื้อผ้าผู้ชายด้วยนอกจากเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วมีเสื้อผ้าผู้ชายมีร้านกาแฟร้านตัดผมของผู้ชายก็มีนะเดินได้ทุกเพศทุกวัยแล้วว่าบรรยากาศวันนี้ใครที่บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้หนาวมากแต่ว่าก็หนาวแต่ว่าก็ไม่ได้หนาวขนาดแบบทนไม่ไหวอ่ะผมว่ามาจีนนะหนาวดีกว่าร้อนเชื่อผม จริง โอเคไปแล้วอย่างที่ผมเล่านะเขาเป็นเมืองแห่งเบียร์ใช่ปะตู้กดเบียร์ระหว่างทางเยอะมากถนนที่เราเดินไปตอนนี้มันไม่ใช่ถนนสายท่องเที่ยวนะแต่ว่าระหว่างทางสองข้างทางเวลามีร้านอาหารเนี่ยก็จะมีตู้กดเบียร์จริงจังถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นเบียร์แบบขวดขายไม่ได้มีเบียร์สดขายทุกร้านใช่ปะแต่ที่เนี้ยมีทุกร้านเล็กร้านใหญ่เนี่ยดูดิว่าก็จะเป็นตู้อย่างเงี้ยหมดเลย สองหัวก็ต้องมีอ่ะ จะมี5หัว10หัวก็ต้องมี พ่อแต่ว่าที่นี่เขาขายอาหารดีแบบซีฟู้ดเยอะมากเนาะ ใช่เพราะว่าด้วยความที่เป็นเมืองริมทะเลนะก็อาหารซีฟู้ดก็จะเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันนะฮะ แล้วเบียร์ชิกเต่าเราขึ้นชื่อไหมเราจะได้ไปกินไหม ได้กินเดี๋ยวคืนนี้พาไปกิน บ้านเมืองวันนี้อาจจะดูขมุกขมัวนิดนึงนะฮะบรรยากาศให้ความรู้สึกเหมือนหน้าหนาวโคตรเลยแต่ว่าจริงๆไม่ได้หนาวมากนะแต่แบบบ้านเมืองมันจะดูแบบท้องฟ้าดูขมุกขมัวนิดนึงวันนี้มันมีหมอก เหมือนหม นะ อก ฮะ ลงต่ ใช่ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ละแต่ว่าร่างกายกับจิตใจเราแจ่มใสก็พอพูดอะไรครับเนี่ย ไป ำจบไม่ลงไง มาถึงอีกถนนหนึ่งนะครับชื่อว่าจงจานโรดนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นการค้าที่เขาว่ากันว่าเก่าแก่ที่สุดในชิงเต่านะครับก็คล้ายๆกับหลายๆเมืองใหญ่นะก็จะมีถนนกลางเมืองที่เป็นถนนสองข้างทางที่มีบ้านเรือนสวยๆแล้วก็มีร้านค้ามีที่ช้อปปิ้งร้านอาหารต่างๆนะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เชื่อมต่อเมืองนะครับตั้งแต่ตรงสะพานซานเจี้ยวนะขึ้นมาถึงตรงด้านบนที่เราจะไปกันต่อนะฮะเสียดายวันนี้แสงไม่ค่อยมีนะ ท้องฟ้านี่คือแบบมัวมากๆเลยไม่งั้นตึกตรงนี้สวยแน่นอนตึก ใช่ อยู่ตรงไหน สีมันสวยมากๆเนี่ยหมุนให้ดูรอบนึง เนี่ยดู ตึก ดิ ที่อยู่ รอบๆ ข้างหลังไอ้เนี่ยตึกเนี้ยต้องสวยมากแน่ๆถ้าแบบแสงลง แบบน่ารักมาก แต่ว่าไปถ่าย ถ่ายไหมตึกน่ารักนะ How do I deal with what I'm feeling? Maybe I just don't. What you doing? I'm in ruins, all alone. I'm all alone, and I know nothing to do. เมื่อกี้บนถนนมันจะมีร้านคล้ายๆแบบ KFC ใช่ป่ะแล้วก็เราก็เดินมาแล้วก็ข้างๆมี KFC จริงๆอ่ะทำให้เราสงสัยเลยว่าเอ๊ะหรืออันไหนจะเป็นของจริงอันไหนจะเป็นของปลอมนะ KFC อันนี้เป็นของจริงหรือเปล่า KFC อันนี้ของจริงไหมนี่อันนี้ตั้งข้างกันเลยกล่าวว่าแบบคนเหนือเข้าใจผิด เห็นแดงๆเหมือนกันแล้ว เออ หน้าทรงเดียว เห็นแดงๆเหมือนกัน กันเข้ากันแล้วไม่ไหวหิว
เริ่มหิวแล้วเหมือนกันเนี่ย ตรงโซนนี้ค่ะทุกคนเขาก็จะมีร้านแบบที่เราเคยเห็นเนาะแบบ Dairy Queen Starbucks อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตกแต่งร้านดูเป็นแบบเมืองของเขาจริงๆไม่มีอะไรโดดเด่นไม่มีอะไรแบบตาเลยอะ ใช่ก็คือแบบสังเกตนะเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวขวาไปทางนี้นะฮะทุกคนแล้วก็จะไปเจอกับโบสถ์นะครับเซนต์ไมเคิลคาทีดรัลนะเป็นโบสถ์ที่โด่งดังที่สุดของชิงเต่าแล้วแหละแล้วก็เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดด้วยถนนเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนเป็นเหมือนถนนยุโรปแล้วเห็นปะถนนจะเป็นรูปหินแบบหินถนนทางเดินหินน่ะ หินตัวต่ออ่ะ อุ้ยแต่โลโก้ KFC น่ารักมากเลย เหมือนกับป๊อปมาร์ทอะไรเงี้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะดูเป็นคุณลุงแบบวัยรุ่นขึ้นนี่คืออาจจะไม่ใช่ของจริงนะอาจจะเป็นรูป ไม่จริงเหรอ ถนนเขาน่ารักไปหมดเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ให้ความรู้สึกเริ่มเข้าสู่ความเป็นเยอรมันละคือเราเคยพาทุกคนไปเที่ยวเยอรมันมาใช่ไหมตัวอาคารบ้านเรือนเนี่ยก็จะคล้ายๆแบบนี้แล้วก็จะเน้นสีโทนสีประมาณนี้เลยนะฮะผมว่ามันให้ความรู้สึกใกล้เคียงเลยไม่ใกล้เคียงแหละเหมือนเลยแหละอันนี้มันไม่ใช่เป็นเมืองจีนที่พยายามจะทำเป็นเยอรมันนะแต่เป็นเมืองจีนที่ตอนช่วงยุคล่าอาณานิคมเนี่ยก็คือเยอรมันเนี่ยเคยมาปกครองที่นี่จริงๆด้วยนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างชันนะคะโหไม่อยากคิดเลยนะใครพักที่อยู่ด้านบนนี้ก็อาจจะต้อง ใช่ มันน่าดูนะ ตลอดทางแน่นอน ตรงเส้นนี้ซ้ายขวาเราก็จะเห็นเป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านขายของฝากพวกเปลือกหอยพวกแบบเซอร์เวเนียของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะบริเวณเส้นนี้ ทำไมดูหอบ หอบคีบอะเวลาเดิน ขึ้น คนดูรู้หมดเลยไม่ออกกำลังกาย โอเคนี่ถ่ายรูปกับโบสถ์ เฮ้ยอันนี้ เอ้าอะไร แม่ถ่ายรูปกับโบสถ์ไอ้จะให้แม่ถ่ายร้านกาแฟ อ๋อร้านกาแฟก็น่ารักคือรอบๆมันน่ารักหมดเลย แล้วก็มันอยู่รวมกันอย่างลงตัวอย่างที่ผมบอกคือมันจะมีความผสมผสานระหว่าง3วัฒนธรรมคือจีนญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันถ่ายรูปกันนี่ถึงแลนด์มาร์คหลักของเมืองชิงเต่าเลยเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ดังสุดนะฮะแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมมากๆหลายคนดูในโซเชียลมาน่าจะเคยเห็นหน้าตาของโบสถ์นี้มาบ้างนะถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวชิงเต่าแล้วได้ดูข้อมูลมานะโบสถ์เซนต์ไมเคิลคาทีดรัลนะครับเปิดมาตั้งแต่ปี 1934 นะเป็นโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยช่วงยุคเยอรมันที่ผมเล่าให้ฟังนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงยุคปฏิวัติที่จีนเนี่ยก็จะถูกปิดไปอยู่ช่วงหนึ่งปัจจุบันนี้ก็กลับมาเปิดอีกครั้งนะถนนตรงบริเวณนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบเหมือนตลาดคริสต์มาสมาร์เก็ตมากเลยถ้าเกิดมาช่วงประมาณปลายปีนะประมาณช่วงธันวาเนี่ยรอบๆเนี่ยจะมีเป็นเหมือนกับบ้านกล่องๆอ่ะเป็นฟิลเหมือนแบบคริสต์มาสมาร์เก็ตที่เยอรมันเลยทุกคนเนี่ยรอบๆน่ารักมากเลยแล้วก็คนที่มาเดินก็จะมาถ่ายรูปตรงมุมนี้กันกับตรงเนินนั้นแต่ผมแนะนำว่าตรงเนินเนี่ยจะสวยกว่าแล้วก็น่ารักกว่าเพราะว่าโบสถ์มันจะไม่ได้ตรงมากถ้าด้านนี้หน้าโบสถ์เลยโบสถ์มันจะดูตรงเป๊ะเกินไปไม่ค่อยสวยแนะนำว่าตรงเนินนั้นสวยกว่าโอเคไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ครับแล้วก็เดินมาต่อนะครับจากเส้นโบสถ์นะครับแล้วก็มาถึงถนนที่ชื่อว่าไถสิงลี่นะฮะถนนนี้ก็จะเป็นถนนเล็กๆแต่ว่า2ข้างทางก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนแบบน่ารักเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีความเก่าแก่ผสมผสานกันระหว่างจีนยุคเก่ากับยุคใหม่แล้วก็มีความยุโรปนิดๆด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาหาของกินที่ถนนนี้กันมีร้านดังนะที่ทุกคนแนะนำนะฮะเรียกว่ามีหลายสาขาด้วยในชิงเต่านะครับตอนนี้ถึงแล้วเป็นตึกใหญ่เลยชื่อร้านว่าฉวงเหอหยวนครับคนต่อคิวกันหน้าร้านเยอะมากๆเลยไม่ใช่แค่คนต่างชาตินะมีแต่คนจีนอย่างเดียวเลยนะรอคิวกันเพื่อจะเข้าไปกินร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านดังเลยนะครับขอแก้ชื่อถนนหน่อยเมื่อกี้ผมบอกชื่อถนนผิดนะฮะชื่อถนนชื่อโบชานลู่นะฮะชื่อถนนโบชานนั่นแหละลู่แปลว่าถนนนะตรงนี้ก็เป็นถนนที่แบบน่ารักมากๆรอบๆคือตอนแรกว่าไอ้ถนนนั้นน่ารักแล้วนี่ถนนนี้ใหญ่แล้วก็น่ารักกว่าอีกนะแบบโหสีสันบ้านเมืองเขาดีมากเลยเสียดายวันนี้ฟ้าขมุกขมัวนะแต่คือ
รู้เลยว่าถ้าเกิดว่ามาในวันที่แบบท้องฟ้าแจ่มใสนี่คือน่ารักแน่นอน แน่นอน โหน่ารัก ถ้ามาแบบตกเย็นอีกนิดนึงพวกร้านรวงต่างๆจะเปิดไฟน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนใครที่เคยมาเส้นนี้นะหรือก่อนหน้านี้เส้นไหนที่คุณเคยไปแล้วแบบพี่ไอซ์กับแบงค์ไปตอนกลางวันอ่ะใครที่เคยไปตอนกลางคืนอ่ะแปะรูปโชว์พวกเราหน่อยใช่แล้วก็ตัวถนนนะครับสามารถมานั่งช่วงเย็นอย่างที่แม่ไอเล่าอ่ะน่าจะดีเลยนะเพราะว่ามันมีร้านข้าวร้านดื่มร้านอะไรต่างๆอ่ะอยู่ข้างทางแบบเต็มไปหมดเลยแล้วฟิลตึกแถวนี้ก็เท่มากถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยเดี๋ยวรอคิวก่อนเดี๋ยวเข้าไปกินร้านนี้กันฉวงเหอหยวนนะไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมน่าจะประมาณนี้ได้เข้ามาในร้านแล้วทุกคนแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามาที่นี่นะครับเขาต้องกินซีฟู้ดใช่ป่ะแล้วต้องเลือกซีฟู้ดร้านให้ถูกด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สดแล้วมันจะไม่อร่อยนะจ๊ะร้านนี้ซีฟู้ดไม่สดแต่ซีฟู้ดเป็นเลยทุกคนหม้อที่เราสั่งมานะครับเป็นซีฟู้ดนึ่งนะราคาดีมากๆ129หยวนนะมีกุ้งมีหอยมีเป๋าฮื้อนะครับแล้วก็มีหอยนางรมเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วก็ที่สำคัญทุกตัวยังเป็นหมดเลยอ่ะแล้วเขาก็มานึ่งให้เราต่อหน้าแบบนี้เลยทุกคนปลาหมึกราดซอสคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราน่าทานมากคือทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมต้องสั่งก็ในเมื่อมีซีฟู้ดตรงนี้แล้วเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยให้สั่งอันนี้มาเพื่อมาเป็นแทนน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเราสามารถเอาซีฟู้ดมาจิ้มนี้ได้แล้วก็เมนูอันนี้นะครับเป็นเมนูที่แนะนำว่าใครเวลามาชิงเต่าเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองชิมเมนูประจำชิงเต่านะเป็นข้าวผัดแล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะมีทั้งกุ้งแล้วก็ตัวไส้นะครับแล้วก็เมนูเกี๊ยวของร้านนี้ก็ดังครับเป็นเมนูเกี๊ยวที่ห่อไส้ต่างๆมีทั้งหมด4สีด้วยกันมีสีดำสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีขาวนะปั้นแบบให้เรากินแบบสดๆอันต่ออันเลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเริ่มจากเกี๊ยวก่อนแล้วกันวันฉุยเลยนี่พ่อกินหมดเลยเหรอปากสั่นเลยนะอร่อยมากไม่รู้แต่ละตีมันแตกต่างกันไหมนะไส้ลองชิมให้ดูอันนี้เป็นผักมั้งไปเป็นไงคะเป็นเนื้อหมูเหมือนกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่ไส้นี้หน่อยๆเดี๋ยวลองแบกให้ดูว่าแต่ละอันมันต่างกันยังไงข้างในมันจะเป็นคล้ายๆกับเสี่ยวหลงเปาจะมีน้ำอยู่ด้านในก็จะมีไส้ต่างๆเนี่ยเห็นปะแล้วก็อันนี้ถ้าเป็นสีดำก็เป็นแบบน่าจะเป็นต่างกันที่น้ำซุปเพราะว่าเนื้อข้างในคล้ายๆกันต่างกันที่น้ำซุปนะฮะคือเมนูนี้นะเห็นแทบทุกร้านมีรูปแทบทุกร้านเลยในหน้าร้านนะคะเหมือนเป็นข้าวผัดซอสก็จะไม่ค่อยรสชาติจัดจ้านมากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอร่อยอ่ะคนสั่งนะอันเนี้ยมาต่อกันที่หอยนะครับก็จะมีเป่าฮื้ออยู่ในนี้นะแล้วก็มีหอยเชลล์ตัวใหญ่แบบนี้เลยวิธีการกินก็คือเอาเปลือกออกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพอได้ไหมหูไทยได้ไหมไม่หูไทยอ่ะโอเคเลยเหรออร่อยเลยแซ่บอยู่มีเป่าฮื้อนะให้มาตัวใหญ่มากผมเป็นคนชอบกินเป่าฮื้ออยู่แล้วมาดูซิว่าที่จีนเป็นยังไงบ้างยุบหนับอร่อยมากนี่น่ะเหรอที่เขาบอกจะมาแทนน้ำจิ้มซีฟู้ดเราได้ไม่จริงมั้งปลาหมึกสดมากปลาหมึกนึ่งมะนาวใช่เลย100%อันนี้ก็คือที่แบงค์บอกเลยก็คือแทนกันได้เลยใครที่เป็นสายแซ่บติดแซ่บนะสั่งแบบที่ไอ้แบงค์สั่งเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ควรสั่งของเขาอยู่แล้วแล้วพอเรากินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับทุกคนตัวหม้อซีฟู้ดนึ่งอันนี้มันจะมีหอยนางรมอยู่ข้างล่างแล้วตัวหอยนางรมอ่ะมันจะไม่ได้เปิดเปลือกมาแต่ว่าเขาจะมีพี่พนักงานอ่ะเป็นน้องอ่ะมาคอยแกะให้เราแล้วหอยนางรมทุกคนเยอะมากประมาณ10ตัวได้แล้วตัวใหญ่ทุกตัวหอยนางรมที่ชิงเต่าคือแบบอูมแบบหอยนางรมญี่ปุ่นอ่ะทุกคนดูดิทุกตัวแบบอูมมากแล้วก็แบบดูครีมมี่มากเลยอ่ะแล้วก็กินได้อย่างสบายใจเพราะว่าเป็นหอยนางรมนึ่งนะที่นึ่งแล้วยังไม่หดอ่ะคิดดูดิก่อนนึ่งมันจะตัวใหญ่ขนาดไหนเขานึ่งประมาณ8นาทีนะซีฟู้ดลองชิมกันดูซิว่ารสชาติแบบเปล่าๆกันเลยนะอร่อยครีมมี่มากอะแล้วแบบว่าตัวมันอะด้วยความที่มันสดใช่ปะมันจะมีความแบบมีกลิ่นตัวน้ำทะเลแบบเบาๆนะอร่อยแล้วยังมีกลิ่นเค็มๆของน้ำอยู่ด้วยนะที่ออกมาจากตัวน้ำหอยนะใช่เพราะแบบเต็มปากเต็มคำมันคือแบบเขานึ่งแบบไม่แห้งใครที่เป็นสายซีฟู้ดแบบพวกเราก็ลองมาชิมคุณชา
มาถึงอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะจุดเช็คอินนี้จะอยู่บนด่านฟ้าของโรงแรมหนึ่งชื่อว่าแมนซิงโฮเทลนะฮะคือทางเข้าเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราติดต่อที่ตัวเคาน์เตอร์ถ้าเราไม่ได้เป็นแขกที่พักที่นี่เนี่ยก็จะสามารถขึ้นไปได้เหมือนกันแต่ว่าจะเสียค่าขึ้นคนละประมาณ30หยวนนะแล้วก็จะมีพี่คนนี้เขามารับเราพาขึ้นไปด่านฟ้านะจะเป็นมุมถ่ายรูปชิงเต่าที่แบบว่าเห็นโบสถ์แล้วก็ตัวเมืองสำหรับใครที่ไม่ได้มีโดรนหรือมีอะไรนี้ก็สามารถขึ้นไปถ่ายด้านบนเพราะว่าจะได้วิวที่สวยมากเดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าสวยจริงไหมและแล้วเราก็มาถึงแลนด์มาร์คที่เราตั้งใจมาหน่อย เมื่อกี้เจอพี่คนไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าก็ถ้าไปดึงแสงก็น่าจะได้อยู่นะคะคุณแบงค์ไอ้ถามว่าดึงแบบไหน ดึงยังไงตัดต่อดึงให้หน่อยนะ แบบวันนี้มันมัวมากแล้วมันก็เป็นฟิลแบบเมืองหมอกทั้งเมืองเลยอ่ะคือมันไม่เห็นสีสันปกติขึ้นมาบนนี้ก็คือแสงอาทิตย์จะทำให้สะท้อนแสงพวกสีแดงสีส้มอะไรขึ้นมารูปที่ได้จะเป็นประมาณนี้แนะนำว่าตามมาถ่ายกันนะแต่ว่าวันนี้รูปอาจจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายยังไงเดี๋ยวจะพยายามใช้ฝีมือ เท่าที่มีทั้งหมดในการถ่ายรูปเดี๋ยวขอทำท่านี้หน่อยอยากทำเหมือนคนอื่นเขาบ้างอ่ะเห็นเขาทำเขาชอบทำท่านี้กันอ่ะในรีวอ่ะแบบฮ่อแล้วก็หันไปแล้วก็เป็นแบบวิวอ่ะเดี๋ยวขอลองหน่อยนะ1 2 3ฮ่อสรุปนะทุกคนขึ้นมาบนเนี้ยผมว่าต่อให้มันมีหมอกนะแต่มันโรแมนติกมากจริงคือเมื่อกี้เราขึ้นมาเราก็ให้คู่รักคู่หนึ่งเขาก็เป็นเหมือนอินฟูเหมือนกันใช่ป่ะแล้วเขาก็ยืนใช่ป่ะเราก็เห็นมุมเขาแล้วแบบมุมเขามันน่ารักมากเลยนะมันแบบบรรยากาศมวลรวมของตรงบนด่านฟ้านี่มันอบอุ่นด้วยแบบแสงเนาะแสงอาทิตย์มันจะตกลงตรงช่วงประมาณ 3-4 โมงเย็นตรงนี้พอดีแนะนำว่าใครมาชิงเต่ายังไงก็ต้องขึ้นมาต่อให้อากาศไม่ดีแล้ววันนั้นคุณเหลือวันสุดท้ายแล้วอ่ะก็ขึ้นมาดีกว่าดีมากเลยถ่ายรูปสวยมากแล้วก็ตัววิดีโอที่ออกมาก็ดูโรแมนติกมากแล้วว่าเมืองเขาก็น่ารักด้วยเนาะใช่บ้านเมืองน่ารักมากไปเราไปกันต่อยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยชิงเต่านะครับมาครับพอถึงเวลาเย็นปุ๊บเราพาทุกคนมาเที่ยวที่เที่ยวของชิงเต่าภาคพื้นทะเลเพราะว่าพอเย็นแดดล่มแล้วนะฮะจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกสวยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาดไซเบอร์พังกันด้วยก็จะอยู่โซนใกล้ๆกันตอนนี้เรามาถึงจุดแรกนะครับชื่อว่าซันเจียวนะครับเป็นสะพานที่ยื่นลงไปในทะเลแล้วก็จะมีเป็นเหมือนหอคอย8เหลี่ยมอยู่ตรงกลางน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกสวยในชิงเต่าแล้วก็ที่สำคัญคือคนเขาก็จะมาแบบว่าถ่ายรูปคู่กับนกนางนวลกันจะมีพี่ๆตากล้องเนี่ยมาคอยแบบถ่ายรูปให้เรานะใครที่ไม่ได้มีกล้องมาหรือใครอยากได้รูปคู่หรือใครอยากได้รูปสวยๆนะครับก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นป้าๆเนาะมาถือถุงตอนแรกอ่ะที่เราลงมาอีกฝั่งนึงอ่ะไอคิดว่าเขาขายเหมือนแถวบ้านเราขายทัวร์ขายอะไรให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งชิลสุดท้ายแล้วอ่ะเป็นอาหารนกเขาบอกว่านี่คือท่าเรือแห่งแรกของชิงเต่านะที่มนุษย์สร้างขึ้นคือเหมือนเป็นแบบสะพานที่ขึ้นเรือที่แรกๆเลยที่แบบเป็นการเริ่มก่อสร้างเมืองเป็นอาณานิคมเริ่มตรงนี้อะไรเงี้ยสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบเรือเล็กเรือใหญ่นะครับตรงนี้ผมเห็นมีเรือรบด้วยนะมีเรือดำน้ำด้วยทุกคนเรือดำน้ำเรือรบแบบผืนน้ำอะไรเงี้ยแบบเต็มเลยแล้วก็วิวด้านนี้เรามองย้อนกลับไปอ่ะมันถ้าเกิดวันที่แดดดีๆผมว่ามันจะสวยมากเลยเพราะมันจะเป็นฟิลเหมือนแบบว่าเมืองแล้วหลังคาก็จะเป็นสีแดงๆอะไรเงี้ยนะฮะน่ารักเดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปเล่นข้างล่างตรงนี้กันพานนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นแบบคนแบบเอามือเนี่ยยื่นให้อาหารนกเนี้ยกันเยอะมากแล้วนกก็จะโฉบบริเวณนี้เยอะมากๆเลยนะคะเราทำเป็นแกล้งหลอกแล้วว่าเรามีอาหารดูดิจะมีหมาไม่มีอาหารสรุปนกมาไม่ได้กินจิกนิ้วอีกทีตรงนี้ก็จะแบบ
โฉบมาเลยแบบเป็นแถบเลยนะคะแล้วก็บริเวณริมทะเลนี้นะคะคนก็สามารถถ่ายรูปได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นทรายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นโขดหินค่อนข้างที่จะเยอะก็แล้วแต่คนชอบเลยชอบแบบไหนบรรยากาศดีมากนี่ตรงนี้นะเทกำลังเดินไปใช่ปะคะหน้าจะรู้สึกส้มๆปะเพราะว่าพระอาทิตย์อ่ะกำลังจะตกแล้วสวยมากเนี่ยตรงนี้คือตาเนื้อคือสวยมากเลยนะคะแต่แบบในกล้องอ่ะไอไม่แน่ใจว่าเห็นแบบไหนแต่ว่าตรงนี้คือสวยมากแล้วตรงบริเวณโขดหินนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นี่น้องโนก็จะมาเกาะอยู่โขดหินนะคะรอล่อนแบบกินอาหารที่แบบคนนักท่องเที่ยวมาให้เนาะเอ้ยนกเยอะมากแต่พ่อแบงค์อ่ะหนีไปไหนเราก็ไม่รู้ดีมากเลยตรงบริเวณนี้นะคะแล้วก็แนะนำนะคะให้มาเวลาช่วงเย็นแบบที่ไอแบงค์มานะคะไอแบงค์มาประมาณ4 โมงเย็นจริงๆแล้วเราก็ควรจะดูเวลาหรือว่าดูแบบไทม์ไลน์ว่าเฮ้ยวันนี้พระอาทิตย์ตกกี่โมงมาใกล้ตอนที่พระอาทิตย์ตกจะดีมากสวยมากระหว่างที่พวกเรารอตึกเปิดไฟใช่ไหมก็จะมีร้านกาแฟอยู่สัก 3-4 ร้านบริเวณนี้นะให้เราเลือกนั่งแล้วก็ชมแบบไซเบอร์พาร์คอย่างที่พ่อแบงค์เขาชอบนะนี่ร้านนี้แนะนำเลยที่นั่งดีว่าจะเป็นตรงโซนนี้โซนซิดดาวหรือว่าข้างใน คือตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ดังที่สุดของชิงเต่าแล้วนะดังช่วงแรกๆเลยก่อนที่ตัวรูปโบสถ์จะดังซะอีกนะฮะเรียกว่าเป็น CBD ของเขาแล้วกันเป็นแบบอาคารบ้านเรือนที่เป็นทั้งย่านธุรกิจแล้วก็ที่พักอาศัยคอนโดอะไรต่างๆนะแล้วก็เขาจะเปิดไฟตรงริมหาดนี้ซึ่งหาดนี้จะชื่อว่าหาดหมายเลข3นะครับคือชื่อที่บอกว่าหมายเลข3เนี่ยจริงๆมีหาดหมายเลข1หมายเลข2ด้วยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปวันพรุ่งนี้นะคนเวลามาที่เนี่ยก็จะลงไปถ่ายกับตัวหาดด้านล่างอย่างเดียวใช่ไหมแต่จริงๆมันจะมีทั้งร้านเบียร์แล้วก็ร้านคาเฟ่ต่างๆที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สามารถชมวิวโดยที่ไม่ติดคนได้ด้วยคือปกติเราเดินข้างล่างแต่พอเปิดไฟคนเยอะปุ๊บบางทีก็จะติดคนเนาะอันนี้ก็จะสามารถถ่ายได้แบบคลีนๆลืมบอกร้านนี้นะครับชื่อร้านว่าวิวย่า03นะจ๊ะไปเข้าไปข้างในสั่งของกินกันงูงิงใครจะไปกล้ากินงูงิง ผู้ชายแมนๆอย่างเราเลือกกาแฟหน้าหมี เขามีเลือกเยอะมากมีเมนูร้อนเมนูเย็นนะแล้วก็จะมีแบบรูปแบบแตกต่างกันไปคือร้านเขาจะเป็นฟิลไม้โฮมี่ใช่ไหมก็จะมีน้องชิบะ2ตัวทุกคนมีนอนอยู่ในกรงตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งเดินไปเดินมาน่ารักมากเลยตอนนี้กำลังเดินออกไปไหนหรือว่าไม่รู้ใส่เสื้อสีแดงหล่อทั้งคู่เลยตอนแรกนึกว่าอันนี้เป็นหน้าหมาออกเป็นหน้าหมีอ๋อเหรอคะเป็นหน้าหมีขาวชื่อเมนูว่าคุณหมีคอตตอนข้างบนนี้ก็จะเป็นสายไหมมีเนยกล้วยแล้วก็ส่วนผสมจะเป็นชาขาวแต่เป็นชาเย็นนะไม่รู้กินยังไงเหมือนกันนะพออีทเลยกินทั้งไหนเหมือนยายแก่ๆที่ผมงอกกันนะไม่เหมือนน่ารักขนาดเดียวอุ้ยอร่อยนี่ชาอยู่นี่คอฟฟี่ไหมอุ้ยอร่อยแบบอร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะไม่ได้เป็นแบบร้านกาแฟที่มันแบบก็แบบสวยอย่างเดียวสั่งแล้วมาก็มาถ่ายรูปอย่างเดียวอร่อยเลยไปได้แล้วอยากเสิร์ฟคนดูความน่ารักของพ่อแบงค์ว่าแบบเวลาอยู่เฉยๆเป็นความแบ๊วขนาดไหนจะกินเบียร์เมียก็ไม่ให้กินมาทิ้งเต่าให้ไม่นั่งกินหมี่อะไรก็ไม่รู้กินนี่แหละเอาช็อกโกแลตของไอ้เนี่ยตอนนี้นะอากาศหนาวมากติดลบช่วงท้ายกับแบงค์มานะคะเป็นช่วงต้นเดือนเลยนะวันที่5 6 7 8มกราเลยนะคะทุกคนอากาศก็จะประมาณนี้แล้วก็กินฮอตช็อกโกแลตอุ่นๆเข้ากันมากเมื่อจ้ะฮอตช็อกโกแลตขมดีมากแบบไม่หวานอ่ะอันนี้ไอชอบหายเหนื่อยแล้ววันนี้เดินมาทั้งวัน
เราพาทุกคนนะครับมาจีนกันหลายรอบแล้วนะทั้งฉงชิ่งปักกิ่งเซี่ยงไฮ้แล้วเราก็จะเห็นว่าที่จีนเนี่ยมีตึกแสงสีล้ำๆแบบนี้เนี่ยเยอะมากๆแล้วผมก็จะพูดคำว่าไซเบอร์พังเนี่ยบ่อยสุดๆและเชื่อว่าหลายคนนะครับก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างว่าไซเบอร์พังแบบนั้นไซเบอร์พังแบบนี้แต่จริงๆที่จีนนะครับในปัจจุบันเนี่ยความเจริญนำไปสู่ความไซเบอร์พังแบบจีนด้วยซึ่งการที่จีนนะครับดูเป็นเมืองที่ไซเบอร์พังกว่าประเทศอื่นเนี่ยเพราะจีนกระโดดข้ามทุกยุคเลยจากยุคเงินสดไป QR จากตลาดสดไป AI Logistics จากร้านค้าข้างทางไปเป็น Cloud Kitchen คน Data ต่างๆเข้าไปอยู่ในออนไลน์หมดภายในระยะเวลาแค่20 ปีขณะที่โลกฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาค่อยๆพัฒนากันแต่ที่จีนเนี่ยเรียกว่าวาร์ปข้ามขั้นมาเลยทำให้ที่นี่นะครับเกิดโลกแบบยุโรปสมัยอาณานิคมบวกกับเทคโนโลยีศตวรรษที่22ครับคุณจะสามารถเดินผ่านตึกเยอรมันอายุเกือบ120 ปีแล้วสแกน WeChat Pay จ่ายค่ากาแฟจากหุ่นยนต์ได้และนี่คือไซเบอร์พังแบบจีนที่ผมพูดถึงครับและชายหาดนี้นะครับก็มีฉายาที่เรียกว่าชายหาดไซเบอร์พังเช่นกันครับมาครับทุกคนและเวลา 6:30 นะในเดือนมกรานะครับเขาก็จะเปิดไฟนะปกติถ้าเกิดเป็นหน้าอื่นเนี่ยอาจจะเปิดดึกกว่านี้แต่ว่าหน้านี้เนี่ยตึกไซเบอร์พังของเราที่หาด No. 3เนี่ยก็จะเปิดตอน 6:30 นะอลังการมากแล้วคนก็ไม่เยอะมากด้วยนะดูดิในหาดไม่มีคนเลยอะไม่ต้องเบียดเสียดแล้วก็ถ่ายรูปได้แบบสบายมากๆคาเฟ่นี้วิวดีมากเลยทุกคนและที่เช็คอินที่สุดท้ายของค่ำคืนวันแรกของพวกเรานะฮะเราพาทุกคนมายังถนนที่เวลาค่ำคืนใครหิวก็ต้องออกมากินกันและนี่อยู่ที่ไถตรง Prudential Street นะครับก็เป็นถนนคนเดินนะครับที่เรียกว่าโด่งดังของชิงเต่านะคนหลายๆคนก็จะมาหาของกินพวกแบบสตรีทฟู้ดกันและที่สำคัญใครอยากกินเบียร์ใครอยากกินเบียร์ก็ต้องมาที่นี่เพราะว่าเขาว่ากันว่ามี Wall Street ของเบียร์อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนเราสามารถดูกราฟหุ้นด้วยว่าราคามันเท่าไหร่แล้วตอนนี้เบียร์แต่ละยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะอยากดู โอเคไปเดี๋ยวเดินเข้าไปกันอะอะไรนะส่วนฉันอยากกินเหรอกินก่อนนี่กินอะไรอยากกินอะไรเดินมาก็เจอตั้งแต่ต้นเลยของกินเยอะมากยังติดใจตีนไก่ที่อยู่บนเครื่องอยู่เลยเมื่อวานไปหาในร้านสะดวกซื้อด้วยอยากกินนี่เขามีร้านขายทั้งทาโกยากิเฮ้ยแบงมีขนมปลาที่เราก่อนเคยมีที่บ้านเราครัวซองอันนั้นอ่ะก็ยังมีไส้ทุเรียนเลยอ่ะถนนเส้นนี้นะคะทุกคนของทานก็มีทั้งของคาวของหวานนะคะขนมแล้วก็ร้านของฝากนะคะก็มีด้วยส่วนมากที่เห็นคนที่เขามาทานอ่ะก็คนที่นี่ทั้งนั้นเลยค่ะไม่ได้เป็นย่านนักท่องเที่ยวแบบจ๋านะได้เลยค่ะทุกคนร้านแรกที่อยากลองนะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยนะคนต่อแถวเยอะมากนะคะเป็นร้านเกี่ยวกับขาหมูไอคิดว่าน่าจะมี2 สไตล์ทั้งย่างแล้วก็แบบไปอบด้วยชื่อร้านว่า Golden ขาหมูสีทองอันนี้เราแปลเข้ามาจากตรงต้นทางนิดเดียวคนต่อคิวเยอะต้องลองสังเกตว่าร้านทุกร้านที่ขายขาหมูอ่ะคนเยอะทุกร้านเลยถ้าน่าจะเป็นอาหารประจำท้องถิ่นเขาแล้วก็เป็นอาหารของไถตรงหรือเปล่าเขาจะเอาตัวขาหมูข้อหมูเนี่ยไปโรยผงให้เราเลือกว่าผงอะไรเราอยากกินรสเผ็ดแบบไหนอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เอาไปอบในหม้อคล้ายๆกับหม้อแบบทำซาลาเปาอะไรเงี้ยเนี่ยโอ้ยร้อนน่ากินมากเลยอ่ะจริงปะเนี่ยพูดเป็นเล่นหอมมากกินอย่างนี้เลยเหรอคนจีนเขาอยู่ง่ายกินง่ายเนาะไม่หั่นไม่อะไรมาให้สักหน่อยเหรอไม่เขาอาจจะตุ๋นจนเปื่อยมาแล้วแกงคนเยอะมากเลยนะใจเย็นนะเขาโรยพริกอะไรคะคุณพ่อถ้าเป็นหม่าล่าหนังมันกรอบมากเนื้อข้างในแบบเปื่อยแล้วดูควันดิเห็นแล้วอร่อยนะฟีลลิ่งเหมือนแบบกินขาหมูเยอรมันอ่ะพ่อคิดว่าเขาน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากการกินแบบเยอรมันคือกินขาหมูกับเบียร์อะไรอย่างงี้ป่ะพ่อมันดูร้อนโคตรมากเลยอ่ะใช่มันร้อนมากไม่รู้จับตรงไหนเนี่ยร้อนไปหมดแต่อร่อยดีก็คือคนต่อคิวกินไหมล่ะลองไหมลองตายลองบ้างแล้วคือแบงค์ไม่ยอมปล่อยให้ไอ้กินเลยนะบอกว่าอร่อยว่ะอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเราขอชิมบ้างแต่มันร้อนจ๋าเลยเนอะร้อนจี๋เลยอ่ะพี่ร้อนจ๋าดูดิใส่เสื้อขนกินขาหมู
กลางดง หนึบหนับหนึบหนับมากกินจนเอแล้วอ่ะอยากให้เขาโรยผงเยอะๆเลยอ่ะหรือว่าผงแบงค์กินไปแล้วไม่รู้ ผมมันอยู่ที่หนังไง แล้วแบงค์กินหนังไปเลยทั้งแผ่นอ่ะโอ้โหยังไม่หันร้อนเลยทุกคน อย่า โอ้โห กินเลย พระคุณเจ้าหมดแล้วไอ้เจ้าเอ็นอีกแล้วอ่ะ เนอะเอ็มอร่อยนะเหมือนกินคากิป่ะ อืม เหมือนกินคากิแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นย่าง เป็นเวอร์ชันแบบแห้งแล้วก็แบบกระเปื่อยอ่ะ ข้างในเปื่อยแต่ว่าข้างนอกกรอบ เลิศว่ะ ไปต่อไป เดี๋ยวไปต่อกัน ในถนนนี้นะทุกคนก็จะมีของกินหลากหลายมากและของกินที่ผมว่าถ้าเกิดใครมาที่ชิงเต่าเป็นครั้งแรกนะแล้วก็อยากลองอาหารที่เป็นอาหารท้องถิ่นของเขาอ่ะมันมีนอกจากขาหมูเมื่อกี้ที่เรากินแล้วใช่ไหมมันก็จะมีพวกของซีฟู้ดอย่างที่เรากินที่ร้านอาหารแต่ว่าที่ตลาดเนี้ยจะมีให้เราเลือกกินแบบจานเล็กจานน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ของที่ต้องมากินของเขาก็คือเป็นหอยนางรมที่เป็นวุ้นเส้นอยู่ด้านในกับปลาดาวทุกคนที่นี่คนเขากินปลาดาวด้วยนะปกติปลาดาวบ้านเราที่จะเป็นสัตว์อนุรักษ์นะจะไม่สามารถกินได้นะที่ไทยอ่ะแต่ว่าที่จีนเนี่ยปลาดาวเขากินกันแต่นี้ก็ไม่กล้ากินของมันน่ารัก กลัวเป็นพิษอ่ะ ไม่เป็นพิษหรอกอยากมาเห็นกับตาสักครั้งว่าการทำเบียร์ให้เป็นแบบตลาดหุ้นทำยังไงป้ายเขาจะมีบอกเลยว่าเฮ้ยเบียร์ตัวไหนราคาขึ้นราคาลงแล้วก็จะมี บอกเลยว่าเฮ้ยเบียร์ตัวไหนปริมาณได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแบบน่ารักมากมันแบบเป็นกิมมิคที่ดีมากแล้วตรงเนี้ยที่เป็นแท่นตรงเนี้ยนะครับเราสามารถเข้าไปกดเบียร์ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะเพราะว่าแท่นมันแบบเป็นสีเงินเท่ๆเรายืนถ่ายรูปเท่ๆได้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้กันแล้วไปชิมซะหน่อยว่ามีรสชาติอะไรบ้าง ตรงนี้เขาก็จะมีที่แบบให้เราเอาแก้วนะคะ แล้วก็หน้าแท็บเนี่ยเขาก็จะมีรูปบอกว่าแท็บนี้เป็นอะไรมีพีชฟรุตนะคะมีบูเบอรี่นะคะหรือว่าจะเป็นตัวของเฟรชเบียร์นะคะเขาก็จะบอกเลยง่ายมากขั้นตอนง่ายเขามีเหมือนเป็นแบบบาร์ที่ล้างแก้วด้วยนะเผื่อแบบว่าใช้แก้วใบเดิมแบบกินเบียร์อันต่อไปได้ดีกว่าแบบขวดเยอะมากเลยอ่ะแบบถังมันใหญ่ใช่ไหมแล้วมันเขียนว่าแบบเป็นเฟรชเบียร์ที่มาจากโรงงานเลยอ่ะคนแอลกอฮอล์ไม่เยอะด้วยน่าจะเป็นแบบฟิลแบบตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบเดินกินได้ใครที่เป็นแบบผู้หญิงก็มีเบียร์ผลไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะดีไอเดียดีเพราะจริงๆเอาจริงๆนะคนจะไม่อยากเดินถนนคนเดินแล้วก็อยู่ดีๆจะมาแวะซื้อเบียร์มันก็อาจจะต้องสร้างกิมมิคนิดนึงอะนะเพราะว่าจริงๆแล้วคู่แข่งตรงนี้เยอะมากเท่ดิชอบสวัสดีเช้าวันใหม่ที่ชิงเต่าครับวันนี้เราพาทุกคนมาต้อนรับความสดใสกันเปิดมาหัววันเราพาทุกคนมากินเบียร์กันเลย มีเบียร์ตั้งแต่หัววันเลย คุณเอาความในใจของคุณมาพูดกับคนดูอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ใช่พูดเล่นวันนี้นะเราพาทุกคนมาที่แรกนะครับชื่อว่าหลงเจียงลู่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอมิกสตรีทนะฉายาของเขาเพราะว่าทั้งถนนเนี่ยมีร้านรวงคาเฟ่อะไรต่างๆเป็นรูปการ์ตูนหมดเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ Going so fast that the lines were only blurry. Didn't stop to realize that you could hurt me. I think that I would have died to call you mine, call you mine. I was a highway, you were on a joyride, always driving like you were running from something. ทุกคนค่ะเส้นนี้นะคะน่ารักมากๆนะคะวัยรุ่นเขาก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะมากแล้วก็จะมีแบบสตรีทอาร์ตเนาะที่เขาวาดกันกำแพงต่างๆบริเวณเสาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมีคนเนี่ยนะคะเอาของมากางขายซึ่งเป็นของกิฟต์ช็อปเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็จะมีคนเนี่ยมานั่งวาดรูปเราด้วยคุณพ่อน่ารักมากเลยเนาะใช่คือตัวผนังทั้งหมดอ่ะมันเป็นการ์ตูนใช่ไหมแต่ว่าความที่มันแบบเป็นการ์ตูนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มันน่ารักนะจริงๆแล้วผมว่าถนนเนี่ยที่มันน่ารักอ่ะเพราะว่าด้านหลังของกำแพงที่เป็นการ์ตูนอ่ะมันเป็นบ้านเรือนที่เป็นบ้านเรือนแบบยุโรปทุกคนคือมันจะเป็นเหมือนย่านเก่าที่คนเยอรมันจะอยู่ตรงนี้กันเพราะว่าบ้านเรือนจะเป็นบ้านสไตล์ยุโรปที่แบบว่าหลังคาสีแดงแล้วก็ตัวปูนสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูบรรยากาศตรงนี้มันดูแบบว่าเข้ากันนะฟีลแบบว่าตรงนี้คือแสงวันนี้มันจะสวยใช่ปะพอแสงมันกระทบกำแพงแล้วที่ชิงเต่าเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่แสงสวยนะถ้ามีแสงวันนี้ฟ้าเปิดมากแล้วก็แสงสวยมากเลยทุกคน
เนี่ยดูดิ คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลย มีตัวการ์ตูนหลายตัวมาก แม้กระทั่งเซเว่นก็ยังทากำแพงตัวเองให้เป็นการ์ตูนไปด้วยดูดิฝั่งนี้มีโดเรมอนด้วยน่ารักนี่แล้วก็มีแมวกวักเหมือนร้านน่ารักมากทุกซอกทุกซอยเลย ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่บอกว่าทำไมคนถึงบอกว่าที่นี่เป็นลูกครึ่งระหว่างเยอรมันจีนแล้วก็ญี่ปุ่นมันให้ความรู้สึกเหมือนเดินในซอยถนนเล็กๆในเมืองที่ญี่ปุ่นเหมือนกันดูดิมีแมวกวักด้วยรัก เราต้องโซนเนี้ยค่ะทุกคนซอยแท้เดินมาที่เราเห็นแมวกวักมีร้านญี่ปุ่นด้วยนะคะ ใครที่ชอบทานซูชิร้านแมวกวักเป็นร้านซูชิอันนี้เป็นร้านมาจากเกียวโตนะคุณพ่อ เหรอ ใช่อีทไหม อีท อยู่เหรอ ก็มันดูเป็นราเมงอ่ะเดี๋ยวเขากำลังนั่งน่าจะราเมง But baby, I was hearing things while you were switching lanes. You were going so fast that the lines were only blurry. Didn't stop to realize that you could hurt me. I think that I would have died to call you mine. Call you mine. I was a highway, you were on a dirt. Always driving. เรามาถึงอีกจุดเช็คอินหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เรียกว่า Signal Hill นะครับ ก็จะเป็นแบบทางเดินสวนสาธารณะที่เราจะได้เห็นวิวเมืองเนี่ย360 องศาเลย แล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีคาเฟ่เท่ๆ จะขึ้นไปกัน ข้างบนเป็นโดมสีแดง คุณก็หอมเหมือนกันนะคะ ๆเหนื่อยเหมือนกัน คือมันนั่งรถมาถึงใช่ไหมแล้วเราต้องเดินต่อไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะมีทางเดินอย่างเงี้ย ผ่านสวนสาธารณะไป อากาศดี ไปเดินเล่นกัน Paralyzed state of mind. Still my eyes go drip, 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 drip. พี่หมอกมาเยือนเราอีกแล้ว เอาหน้าอย่างน้อยครึ่งแรกเราก็เจอไฟเฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเลยครึ่งแรกเราก็เจอแดด ใช่ It's piling up, it seems. No guarantee. We'll see if it's meant to be. มาครับ มาถึงคาเฟ่ที่เรียกว่าผมตั้งใจมาในทริปนี้นะ เพราะว่าเขาเป็นคาเฟ่ที่แบบเหมือนเป็นคาเฟ่ลับเลย เพราะว่าบน Signal Hill เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่หอสังเกตการณ์ที่หมุนได้แล้วก็มาดูวิวอย่างเดียวใช่ปะแต่บนเนี้ยเราสามารถมาสั่งกาแฟแก้วละ100อะไรแบบเนี้ยแล้วก็สามารถนั่งดูวิวแบบ360องศาได้ทุกมุมเลยเลือกได้เลยว่าคุณจะเอามุมไหนนะเพราะว่ามันเป็นหอวงกลมอ่ะแล้วก็สามารถดูวิวได้รอบเลยแล้วก็ร้านน่ารักมากร้านจะเป็นฟิลแบบวินเทจแล้วก็มีของตกแต่งเป็นของต่างๆที่เป็นของวินเทจแบบจีนหมดเลย ใช่แล้วร้านนี้นะคะก็จะมีน้องแมวนะคะคอยแบบต้อนรับเราตัว2ตัว3ตัวอยู่ตามมุมต่างๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ที่ไอซ์เจ็บใจสุดๆเลยก็คือข้างหน้าไอซ์คือข้างหน้าเลยนะคือโบสถ์ที่เมื่อวานไอซ์ไปแล้วท้องฟ้าครึ้มแต่วันนี้ไอซ์เห็นชัดมากทุกคน มันเจ็บจี๊ดเดี๋ยวก็มาถ่ายหน่อยนะ โอเคถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายแก้ตัวนะคะแล้วก็กาแฟที่สั่งไปนะคะเป็นอเมริกาโน่ของคุณพ่อเป็นอะไรคะ ผมเป็นกาแฟอเมริกาโน่เหมือนกันแต่ว่าผสมกับมะพร้าว อันนี้คืออะไรอยากรู้ ด้านบนเป็นชีสนะฮะ อุ้ยดูดีอ่ะ แล้วก็เค้กก็เป็นชีสเค้กด้วย ของไอซ์เป็นทีรามิสุนะคะคาเฟ่นี้นะถ้ามีเวลาขึ้นมาเก็บรูปเก็บภาพ ตรงนี้คือสวยมากแล้วดีมาก คือเราถ่ายภาพบรรยากาศข้างล่างกับอาหารของเราอะลงไปอะก็จะเห็นเป็นแบบหลังคาของเขานะพ่อเนอะทั้งสีแดงสีส้มน่ารักมาก ใช่ตรงนี้คาเฟ่นี้น่ารักมากวิวดีด้วยข้างบนอร่อยมากเลย ทีรามิสุยังหยุดกินไม่ได้เลยอะ It's not today. The sun's finally out. I just wanna play. I feel it in the ether. I feel it in the air. I feel it in the color. It's faded and clear. จริงๆแล้วบริเวณนี้นะคะมีที่เราสามารถดูเมืองเขาได้ทั้งเมืองอ่ะอีกที่หนึ่งก็คือตรงหอคอยตรงนี้ค่ะที่สูงกว่าร้านกาแฟไอซ์นะคะก็จะแบบนี่ก็มีคนขึ้นไปแบบถ่ายรูปเมืองเยอะค่อนข้างที่จะมากเปิด6 โมงถึง 20:30 น. ถ้าเกิดใครหิวข้าวนะมันมีร้านข้าวอยู่ด้านล่างด้วยนะผมเพิ่งเห็นตอนแรกก็ตั้งใจจะมากินข้าววันนี้แหละแต่ว่าหาไม่เจอมันอยู่ด้านใต้ของตัวคาเฟ่เราก็คือจะมีร้านข้าวขายพวกแบบอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยไม่ใช่อาหารจีนด้วยนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามคาเฟ่ก็จะมีอีกคาเฟ่หนึ่งแล้วก็จะมีทางที่เราจะไปเห็นหอคอยส่งสัญญาณตรงนั้นให้ฟีลแบบเกาหลีเกาใจมากแม่ไอซ์แต่งตัวมาถ่ายเข้ากับบรรยากาศตรงนั้นพอดีเลยแบบน่ารักมากคือเห็นเมืองครบทุกมุมที่คุณอยากเห็นเลยของชิงเต่านะคือดีกว่าแมนซินอ่ะผมว่าไอแมนซินมันก็จะเห็นแค่ไอโบสถ์ใช่ปะแต่ผมรู้สึกว่ามาบนเนี้ยมันวายดีแล้วก็เห็นครบ360องศาเลยนะลงแบงค์ล่างกัน Feel it in your
มาอีกหนึ่งจุดครับจุดนี้นี่เรียกว่าเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คน่ารักก็ได้สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ดื่มเนี่ยก็สามารถมาถ่ายรูปข้างหน้าได้เพราะว่าข้างหน้าก็น่ารักมากเขาจะทำเป็นตึกสไตล์แบบเยอรมันโรงงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โรงงานนี้ก็จะเป็นโรงงานเบียร์เก่านะแล้วปัจจุบันนี้ก็เอามาทำเป็นมิวเซียมซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีการโชว์ต่างๆแล้วก็สามารถเข้าไปดื่มของจริงได้แล้วก็ใครที่มาชิงเต่าเนี่ยก็อยากให้มาแวะเช็คอินกันเพราะว่าด้านนอกอ่ะถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยทุกคนมีทั้งแบบมุมที่เป็นหอนาฬิกามีทั้งมุมที่เป็นแบบสีเขียวๆน่ารักแบบนี้แล้วก็มีแลนด์มาร์คของเขานะฮะก็คือตัวกระป๋องเบียร์4กระป๋องที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเท่มากคือเขาทำแบบโรงงานเบียร์ให้มันดูน่ารักขนาดนี้ได้อ่ะเจ๋งมากเลยนะน่ารักทุกมุมเลยอ่ะไม่ใช่ว่าแค่แบบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับชิงเต่านะรูปบ้านรูปอะไรตรงเนี้ยที่เขาแบบเป็นเหมือนแบบตึกอะไรอย่างเงี้ยก็สวยอ่ะใช่แล้วก็แสงของวันนี้ก็แบบแสงดีมากแสงสวยคือแสงที่ชิงเต่าเนี่ยผมได้ข่าวมาว่ามันเป็นแสงที่โกงมากอยู่แล้วเพราะว่าเมืองนี้มันจะอยู่ทางตอนเหนือของจีนหน่อยนะมันจะขึ้นไปทางเหนือหน่อยแสงมันก็จะสวยนะแล้วก็ตรงบริเวณด้านนอกเนี่ยก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีร้านเบียร์ต่างๆเยอะมากเลยนะฮะใครที่หิวก็มาเช็คอินตรงนี้ได้ด้านในเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีเบียร์จริงๆให้เราเข้าไปกินเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรทำบ้างI could spend all day in the tub in the yard with the water suds. When the temp is high enough in the jacuzzi, that's what it does. I could stare all day at the sky and admire the flying buzz. Let it fire and sit and stare like a pyro high on his buzz. I'm not concerned with the past, no matter what was. I could spend all day in the beach in a chair inhaling some suds. And my homies here looking like how Eddie Van. เข้ามาด้านในนะครับใครที่ไม่ได้ซื้อตั๋วมาล่วงหน้านะผมก็แนะนำว่าใช้เครดิตการ์ด Travel Card เนี่ยครับแตะจ่ายได้ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะฮะซึ่งเราจะต้องใช้พาสปอร์ตด้วยเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีอะไรที่เป็นเกี่ยวแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจเรื่องอายุแต่เด็กเนี่ยจริงๆเด็กเข้าฟรีนะแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยผมก็แนะนำเป็นแพ็กเกจประมาณคนละ50หยวนเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปเดินเล่นแล้วก็มีเบียร์ชิมประมาณ2แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะกำลังดีแล้วไม่ต้องกินเยอะมากเหมือนแบบมาทัวร์เฉยๆไปเข้าไปข้างในกันถ้ามีอะไรที่จะเป็นสัญลักษณ์ของชิงเต่านอกจากทะเลก็คือเบียร์นี่แหละครับในคลิปนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่ามีร้านขายเบียร์สดตู้กดเบียร์แล้วก็ร้านชิงเต่าแทบทุกหัวมุมถนนเลยเพราะเบียร์ชิงเต่าเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในโรงเบียร์ของชาวเยอรมันและก็เติบโตขึ้นในยุคของญี่ปุ่นครับโรงเบียร์นี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1903 โดยนักธุรกิจชาวเยอรมันอังกฤษใช้สูตรเบียร์แบบเยอรมันแท้ๆเลยนำยีสต์และมอลต์จากยุโรปมาใช้ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับชิงเต่าเบียร์เนี่ยถูกส่งออกไปกว่า100ประเทศและก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์เบียร์จีนที่ขายดีที่สุดในโลกด้วยนะและถ้าทุกคนนะครับเป็นสายเบียร์นะชิงเต่าเบียร์มิวเซียมเนี่ยถือเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์เบียร์ที่ดีที่สุดในเอเชียด้วยด้านในเขาก็จะเล่าเป็นพวกประวัติศาสตร์ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาร่วมมือทำงานกับทางเยอรมันที่เข้ามาตั้งอาณานิคมยังไงตั้งโรงงานแรกยังไงคือจะบอกว่าเป็นโรงงานที่มีความร่วมมือจากทางเยอรมันเรื่องเบียร์มันก็เลยจะกลายเป็นวัฒนธรรมเขาเรียกว่าอะไรมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะไม่เหมือนเบียร์ที่อื่นในโลกเลยคืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนที่ไปเยอรมันว่าจริงๆเรื่องการดื่มเบียร์ของชาวเยอรมันเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะไม่ได้เป็นเรื่องผิดหรืออะไรอย่างนี้วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกันแบบเพื่อเป็นการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมของเขานะครับเราจะได้เห็นไอ้กระป๋องพวกนี้แล้วเราก็จะเห็นมันผ่านประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะฮะนี่มี KFC มาโคด้วยมีแบบชิงเต่ากับนี่คาร์ลแล้วก็เฟล แบบน่ารักมากมีทุกอย่างเลยดูเพลินๆได้เดินดูประวัติเขามาเรื่อยๆใช่ไหมคุณพ่อก็จะผ่านโรงงานใช่แบบวิธีการทำใดๆอย่างเงี้ยก็จะมี2โซนเป็นโซนเล่าประวัติอันนึงแล้วก็โซน B ก็จะเป็นโซนโรงงานนะใช่แล้วก็พอเราเดินมาใกล้ๆเรารู้สึกว่ากลิ่นอะไรมันหอมกลิ่นยีสต์กลิ่นมอลต์หอมเหลือเกินเลยอ้าวถึงตรงที่เราต้องเทสติ้งแล้วค่ะทุกคนไปลองชิมกันว่าจากโรงงานเป็นยังไงI could spend all day on the couch with a snack or two at my house. Looking back, a few I ain't had the same attitude I do now. Used to spend my day doing shit, I would just assume up and quit. Cause getting biased for the birds, I'd rather fly like a jet. I don't got a shirt or a tie or a pair of attire left. When I'm tired, I hit my room. หลังจากที่ชิมเบียร์เสร็จแล้วก็เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นโซนที่เขาเขียนว่า O Package ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขาทั้งหมดแสนเก๋คืออยากให้แบบของบ้านเราอ่ะมีแบบมิวเซียมอย่างนี้บ้างไอ้มั่นใจเลยว่าของบ้านเราคือไม่แพ้ชาติใดในโลกของจริงแล้วถ้ามีแบบนี้นะเงินเข้าแน่นอนเพราะว่าคนต่างชาติชอบของบ้านเรามากนะพ่อเนอะอยากให้บ้านเราทำแบบนี้บ้างคือบ้านเราคือมันไม่แพ้จริงใช่แล้วก็ของชิงเต่าคือเขาทำเป็นแบบไอศครีมเบียร์ด้วยนะมีให้ชิมด้วยนะถ้าเกิดแบบว่าเรากินไอศครีมที่เราชอบไปด้วยแล้วก็เมาไปด้วยได้นี่มันก็แฮปปี้เหมือนกันนะ
แดดร่มลมตกฮะเราก็จะพาทุกคนนะฮะมาเช็คอินยังจุดเช็คอินที่เรียกว่าตั้งอยู่ริมทะเลแล้วก็เป็นไวรัลมากๆของชิงเต่านะฮะนั่งรถออกมาประมาณสัก30นาทีนะครับก็สามารถเรียกตีๆได้เลยนะราคาไม่ได้แพงมากมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นเวลาที่แบบแสงกำลังสวยนะประมาณช่วงประมาณ3 โมงถึง4 โมงเย็นนะแนะนำว่าถ้าหน้าหนาวประมาณช่วงนี้แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมาเย็นกว่านี้ก็ได้ประมาณ 4-5 โมงอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ชื่อว่าชื่อซิโขนะฮะเหมือนเป็นจุดที่คนเขาก็จะมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันตามปกติถ้าเกิดเป็นคนชิงเต่านะแต่ว่านักท่องเที่ยวอย่างเรานะฮะก็จะมาหาที่ถ่ายรูปซึ่งที่ถ่ายรูปตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปฟิลแบบว่าชายหาดอามาฟีโคสนะครับของอิตาลีไม่รู้ว่าของจริงจะเหมือนกับที่เราเห็นในรูปไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเหมือนอามาฟีจริงไหมนะฮะแต่ว่าสวนสาธารณะเขาทำสะอาดสะอ้านมากเลยนะเดินผ่านมามีปลาโลมาเพียบเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นหลักฮวงจุ้ยของเขาเปล่าไอ้ว่าไอ้เดินกระแทกรับไปแล้วแหละวนเวียนนะรับพลังหน่อยต้นปีอุ้ยไม่อยากสปอยคนดูทำไมฮะของจริงน่ารักมากน่ารักปะตาเนื้อเลยแบบตาเนื้อน่ารักเนาะโอ้โหแล้วแบ็คกราวด์ภูเขาสวยมากไหนเลยข้างหลังสวยมากทุกคนโชคดีนะทุกคนวันนี้ฟ้าเปิดแม้ท้องฟ้าด้านบนจะขมุกขมัวนิดหน่อยแต่ไม่ซีเรียสเพราะว่าวันนี้มีแสงแดดค่ะไปเร็วสวยมากแล้วก็ที่สำคัญนะฮะผมแนะนำว่าต้องมาช่วงเวลานี้สังเกตป่ะหน้าเราจะย้อนแสงเพราะอะไรเพราะว่าแสงอ่ะจากด้านนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตกตรงนู้นนะฮะแล้วก็มันจะส่องไปทางบ้านเรือนต่างๆที่อยู่ริมชายหาดตรงนี้แล้วก็จะแสงตกกระทบสีสันต่างๆก็จะเด้งขึ้นมานะครับเฮ้ยมันน่ารักเกินไปมากๆคือแบบว้าวแบบน่ารักเลยทุกคนคือถ้าใครได้มาชิงเต่านะแนะนำว่าเราให้ความสำคัญกับจุดนี้ได้เลยแล้วก็ต้องมาให้ตรงเวลานิดนึงนะครับใช่คือจะบอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีพี่ที่เขามาเป็นตากล้องถ่ายรูปให้ก็เขาน่าจะมีเลนส์ที่เหมาะสมกว่าเพราะว่าอย่างผมเอาเลนส์24-70มาระยะมันไม่พออาจจะต้องใช้เลนส์แบบประมาณช่วงประมาณ135ถึง200อะไรเงี้ยถึงจะถ่ายแล้วแบบดึงฉากข้างหลังออกมาได้แบบสวยๆเนาะไปดูกันว่าทำไงครับมีไอเดียว่าทำยังไงบ้างจะมีเก้าอี้มาตั้งแล้วก็เอาเบียร์ถือชนกันเงี้ยเหรอชิงเต่าชิงเต่าโอเคจากให้พี่ๆตากล้องที่ถ่ายรูปให้นะคะก็ได้เวลาเช็ครูปแล้วค่ะราคารูปนะคะ10 หยวนต่อ1รูปนะคะถ้าเราชอบก็กดหัวใจอันนี้โปรแล้วค่ะไปจีนบ่อยถ่ายมากี่ที่แล้วถ่ายมาหลายที่แล้วค่ะรูปที่เราเลือกได้นะคะทุกคนก็ประมาณนี้สวยไหมล่ะได้รูปสมใจได้คลิปสวยๆสมใจเป็นไงคะทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าอยากมาบ้างไหมแสงแบบโรแมนติกมากเลยนะชื่อซิโกชื่อชิโกคือชื่อของเขาใช่ไหมใช่ชื่อตรงบริเวณนี้นะฮะถ่ายไปจริงๆเหมือนหมู่บ้านชาวประมงอ่ะของแบบยุโรปอะไรเงี้ยเมื่อกี้ตอนที่ผมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือจะเห็นเป็นเรือแบบเหมือนเรือประมงออกมาแล้วก็แบบมีประภาคารมีแบบว่าเรือจอดอยู่ริมท่าอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นหมู่บ้านฟิลนั้นนะครับแบบน่ารักมากเลยอ่ะอากาศประมาณเนี้ยผมว่าไม่หนาวไปแล้วก็ไม่ร้อนไปเพราะว่าถ้าเกิดร้อนเนี่ยถ่ายได้แป๊บเดียวแล้วก็หมดสนุกแล้วใช่ตอนนี้แบบอากาศดีแล้วแบบวิวเรียบริมทะเลของชิงเต่าตอนนี้คือแบบแสงโกงมากแสงแบบพระอาทิตย์มันแบบสีทองมากแล้วก็ดูดิน้ำทะเลสีลุ่มลึกมากดูดิสีแบบน้ำเงินเข้มเลยอะคำพูดของคุณนี่ดูโอเหมือนกันนะคะโออะไรโอแปลว่าแก่ลุ่มลึกก็อายุก็ไม่น้อยนะโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจุดเช็คอินต่อไปกันไปหาอะไรกินกันเชื่อว่าหลายคนเวลามาชิงเต่าก็อยากจะหาของกินด้วยแล้วก็คาเฟ่ด้วยแล้วก็ที่ถ่ายรูปด้วยอย่างที่บอกคลิปนี้จะพาไปดูให้ครบเลยแค่2 วันเนี่ยเที่ยวที่ไหนได้บ้างตามกันไปต่อครับไป
หลังจากที่พระอาทิตย์ตกไปนะฮะเราก็พาทุกคนมาหาอะไรกินกันนะในห้างนะคนมาชิงเต่าเนี่ยอาจจะคิดว่ามันมีแต่แบบเมืองริมทะเลมีแต่ตลาดอะไรแบบที่เราพาทุกคนไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเขามีโซนที่เป็นห้างอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วด้วยนะคือจะมีทั้งห้างแบบที่มีขายของครบทุกอย่างเหมือนเซ็นทรัลเหมือนพารากอนบ้านเรากับห้างที่เป็นพวกแบรนด์เนมนะก็มีห้างที่ชื่อว่าไฮเซนด้วยนะครับก็ลองไปเช็คอินไปช้อปปิ้งกันได้แต่ห้างที่พวกเราพามาวันนี้เนี่ยเป็นห้างยอดฮิตของคนชิงเต่าชื่อว่ามิกซีนะครับห้างนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขายแล้วก็แบรนด์ระดับประมาณกลางๆอย่างแบบยูนิโคลมูจิโซโลมอนคีนอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็แบบ เป็นแบรนด์ที่พวกเรา2คนก็ใส่อะไรอย่างเงี้ย ทั่วๆไปนะฮะมีขายปกติเลยใครที่เอาเสื้อกันหนาวมาไม่พอก็มาเดินเล่นห้างนี้ได้แต่วันนี้เราพามาที่เนี่ยเพราะว่าจะพามากินข้าว งั้นจับเลยนึกว่าจะพามาช้อปปิ้งใส่ฟันใหญ่เลย ไม่ใช่พามากินข้าวเดี๋ยวไปหาของกินกันเขาบอกว่าที่นี่มีชาบูอยู่ร้านหนึ่งน่ากินมากชื่อร้านว่าอี้ถังเดี๋ยวไปดูกันอยู่ชั้น L2 นะจ๊ะ ไป เฮ้ยไม่ใช่ร้านนี้ เจ็บเท้า อะไรครับเนี่ย เจ็บเท้าดูก่อน Everyone, you know I take you there. Gonna be a long way back. Said you never seen Coachella. You know I can show you that. มาครับตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วร้านชื่อร้านว่าอี้ถังหรืออี้สุกิยากินะฮะก็คือมีชาบูให้เราเลือกกินแบบหลายคอร์สมากๆเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะเริ่มต้นราคาตั้งแต่138หยวนก็กินได้แล้วไปจนถึงนี่เซตใหญ่สุด368หยวนจะได้แบบเนื้อเกรด M9 ก็คือถ้าเทียบก็เป็นเหมือนแบบเนื้อ A5 ของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าที่จีนเนี่ยก็คือเขาจะกินเนื้อเป็นเกรด M5 M6 M7 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเลือกเซตที่เซตกลางเขาไปเซต200อันนี้เป็นเซตยอดฮิตเนี่ยท็อปนัมเบอร์1ของเขานะฮะก็จะเป็นเนื้อเกรด M8 นะครับแล้วก็จะมีแลมมีอะไรต่างๆที่สำคัญมีพวกแบบซาซิมิด้วยนะมีแซลมอนซาซิมิกุ้งหวานซาซิมิหอยปีกนกซาซิมิอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโฟกราให้กินด้วยทุกคนมาจีนได้กินโฟกราด้วยนะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกคอร์สนี้ก็จะเลือกได้1เมนูแต่ว่าไม่บุฟเฟ่นะเลือกได้แค่จานเดียวแต่ว่าผมว่าโฟกรากินจานเดียวก็คุ้มละแล้วก็มีซีฟู้ดด้วยในเซตของเรานะครับซีฟู้ดเนี่ยก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยให้เลือกได้เลยมีอาหารทะเลแบบนี้ให้กินได้ไม่อั้นมีหอยนางรมเป๋าฮื้อนะครับกุ้งขาวแล้วก็หอยสังนะครับหอยเชลล์แบบสดๆเป็นๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือถ้าใครมาจีนแล้วกลัวว่าแบบเมนูอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยในนี้มันก็มีภาษาไทยด้วยนะแปลกมากแบบน่าจะคนไทยมากันเยอะเป็นภาษาที่3ในเมนูนี้เลยนะมีภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแต่บางอันก็จะแปลแบบลุ่มๆดอนๆนิดนึงนะมีให้ไปตัดตรงนี้ได้ด้วยนะพวกผักอะไรต่างๆมาตักได้แบบไม่อั้นส่วนเนื้อเนี่ยสั่งกับเขาได้เลยไม่ต้องกด WeChat ใดๆชี้แล้วก็จิ้มบอกพี่ครับเมื่อกี้สั่งเรียบร้อยแล้วสั่งซุปออกมาเป็น2อันซุปดำซุปหนึ่งแล้วก็ซุปหม่าล่าซุปหนึ่งรอดูหน้าตาเมนูกันของที่สั่งมาแล้วค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกรด M8 M5 นะคะแล้วก็ซาซิมิแล้วก็หมูของไอนะคะน่าทานมากเมื่อกี้นะเดินไปดูตรงผักใช่ไหมคะผักเขาก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยแล้วก็มีผ้าคีริ้วด้วยนะแล้วก็มีสมองน่าจะเป็นสมองหมูนะคะทุกคนแล้วก็ไอก็ตักอันนี้มานี่กุ้งสับนะคะกับไส้แล้วก็ลูกชิ้นนิดหน่อยเมื่อกี้นะคะให้พนักงานที่นี่ทำน้ำจิ้มให้ของไอก็จะเป็นหน้าตาเบบีหน่อยแต่ของแบงก์ก็ครบเครื่องนี่แลมนะคะเราจะกินกับน้ำจิ้มของไอที่ไอให้เขาทำให้นะคะหิวมากทุกคนจ้วงเข้าไปเลยอร่อยมากอร่อยพ่อชอบพ่อกินแลมพ่อยังกรี๊ดแน่เลยแม่ของกินเนื้อเห็นนะน่าทานมากหอมมากจุ่มไปให้แบบหมูถูกจริตมากพ่อกินเลยพ่อตั้งไว้ตรงนี้กินได้คนดูแล้วใครที่แบบมาจีนแล้วก็แบบรู้สึกว่าฉันเบื่อหม่าล่าแล้วฉันอยากกินซาซิมิของญี่ปุ่นบ้างปลาดิบกุ้งหวานอะไรอย่างงี้มีด้วยนะลองชิมกันลองชิมแซลมอนซาซิมิก่อนว่าของจีนเป็นไงมันมากมันเป็นแบบท้องแซลมอนด้วยราคาประมาณ200หยวนผมว่าราคาดีเลยนะได้โฟกรากินด้วยตั้งใจจะมากินนี่แหละโฟกราย่างมานี่หอมๆเลยครับผมชิมเลยแล้วกันอร่อยอยากกินแบบบุฟเฟ่เลย สั่งเซตใหญ่ก็ได้นะได้กินโฟกราไม่อั้น
ปลาอร่อยกรอบมากหอมมากไม่ต้องราดซอสใดๆเลยเขาบอกว่าไข่เขานะครับสามารถกินกับเนื้อได้เป็นไข่ดิบที่แบบเอาไว้สำหรับกินดิบโดยเฉพาะนะไอ้ที่มันเป็นภูเขาไฟที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะมันไม่ได้เยอะมากนะทรงจานเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยคีบมานี่หายไปประมาณครึ่งนึงแล้วไปครับจุ่มมาล่ากันฟิวน้ำซุปมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับnumber 1ของเขาที่เขาบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์คือน้ำซุปสุกี้ยากินะเพราะว่าเขาบอกว่าร้านเขาเป็นร้านสุกี้จัดไปครับโอ้โห M8 ก็โหดแล้วทุกคนไม่ต้องไปถึงไหนแล้วอ่ะมันมีมันแทรกเยอะพอแล้วก็นุ่มอ่ะไม่มีแบบเนื้อกระด้างแบบว่าลวกไปปุ๊บแล้วแบบขึ้นมาเนื้อแข็งๆอ่ะแร่มาบางกำลังดีมากๆร้านนี้ดีเลยทุกคนเมื่อกี้กินกุ้งหวานไปทุกคนแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยอยากถ่ายให้ดูดิกุ้งหวานอะตัวประมาณไซส์กำลังดีนะแต่เสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้แกะเปลือกมาให้แต่ว่าแกะไม่ยากมากแกะแบบปุ๊บหลุดเลยเห็นปะตอนแรกคิดว่าเซ็งนะเขาไม่ยอมแกะเปลือกมาให้แต่ว่ามันแกะง่ายมากแล้วก็เนี่ยเอามาเป็นไซส์เงี้ยจุ่มกับโชยุกุ้งหวานโคตรดีเลยอะน่ากินกุ้งหวานไปเรื่อยๆได้เลยนะทุกคนหวานเจี๊ยบของดีประจำชิงเต่าขอยกรางวัลนี้ให้กับร้านยี่ถังหม่าล่าบุฟเฟ่ด้วยนะทุกคนค่ะนอกจากเนื้อเขาดีแล้วใช่ไหมคะกุ้งเด้งที่เหมือนไฮดีเหลาอะดีมากดีจนแบบเฮ้ยตกใจต้องแบบควักกล้องมาถ่ายเลยอะตอนแรกเราคิดว่ากุ้งทั่วไปอะไรเงี้ยกุ้งดีมากกุ้งเป็นกุ้งเด้งๆเลยสุดๆเด้งสุดเด้งเลยเด้งเลยไส้ค่ะอยากทานมากตัดง่ายนุ่มกรุบกรอบมากต่อที่โฟกาค่ะป้าแบงค์เขาชมนักชมหนาอยากกินนักอยากกินหนาชิมหน่อยโฟกาที่นี่เขาเสิร์ฟพร้อมกับสับปะรดปกติถ้าเป็นของที่บ้านเราก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับมะม่วงในบางร้านใช่ไหมคะเข้ากันมากเลยไอ้ไม่เคยทานโฟกากับสับปะรดเลยอ่ะเข้ามากโฟกาอร่อยอยากให้สั่งโฟกาทุกคนมันดีมากเลยมาต้องมานะครับหลังจากอิ่มท้องนะฮะที่เช็คอินสุดท้ายนะแพลนประมาณ2วัน1คืนแบบนี้นะครับเราก็จะต้องใช้เวลาให้คุ้มนะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนของวันนี้เราพาทุกคนมาอีกด้านหนึ่งที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้จักกันแล้วก็ยังไม่เคยมาตรงจุดนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่า Olympic Sailing Center นะครับตรงนี้เนี่ยตอนกลางวันเนี่ยคนก็จะมาถ่ายรูปคู่กับพวกเรือใบหรือว่าพวกชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนกลางคืนน่ะผมว่าเจ๋งกว่าตอนกลางคืนสวยมากตอนกลางคืนจะเป็นฟิลเหมือนซิตี้สกายไลน์แบบว่าเห็นแบบทั้งเมืองอ่ะทุกคนสวยจริงสวยแบบไอ้หยุดยิ้มไม่ได้อ่ะให้ความรู้สึกเต็มตากว่าตรงหาดที่เป็นหาดไซเบอร์พังนะเต็มกว่าเยอะเลยทุกคนใช่เดี๋ยวไปดูกันนี่โหถึงแล้วอลังการมากโอ้โหกว้างมากเหมือนเขาอยู่ตรงข้ามกับเมื่อวานที่เราไปอ่ะใช่ตรงที่เราไปหาดเมื่อวานตรงไซเบอร์พังอะค่ะเราจะเห็นตรงข้ามว่าแบบมีห่วงอะไรนอกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้โอเคไปกันตึงอะไรอ่ะเต้นทำไมเห็นเขาทำกันเยอะเลยอยากทำบ้างเห็นคนจีนเขาทำกันเยอะใช่ไหมคือตรงจุดสุดท้ายเนี่ยผมว่าไฟที่มันโชว์มันคนละแบบกับที่โชว์อีกด้านหนึ่งด้วยนะคือตึกมันจะมี2ด้านใช่ไหมคือด้านที่มันโชว์ทางด้านไซเบอร์พังกับด้านเนี้ยที่หันมาทางโอลิมปิกเนี้ยเหมือนลายที่เห็นกับอันเนี้ยกับเมื่อวานเหมือนเขาขึ้นแอนิเมตคนละลายกันแล้วด้วยความที่มันเป็นแผงยาวๆโอ้โหแบบอลังการมากแล้วก็
ไล่เล่นแบบไปตามตึกต่างๆที่อยู่ในแนวเนี้ยทั้งหมดเลยนะดูดีมากอลังการมากเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมแนะนำเวลาใครมาชิงเต่าแล้วก็เฮ้ยเบื่อหาดไซเบอร์พังและเบื่อตึกในเมืองแล้วเฮ้ยลองออกมาอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราสามารถมาเดินเล่นจ็อกกิ้งออกกำลังกายตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำเลยและที่สำคัญคือมีแต่คนชิงเต่าเดินเล่นกันอ่ะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยทุกคนทริปนี้เป็นไงบ้างครับแม่ ทริปนี้นะคะสนุกมากแล้วก็แต่ละที่ที่ไปสำหรับไอคือชอบมากๆเลยแบบชอบอยากแนะนำให้ใครที่แบบชอบเที่ยวจีนอยากเก็บจีนให้ครบอย่าลืมชิงเต่านะตั้งแต่ไอเที่ยวมาเนี่ยชิงเต่าเป็นแบบเมืองที่ไอรู้สึกว่าแบบเข้าจริตกับไอมากที่สุดเลยเพราะว่าด้วยความที่มันมีความแบบครบเครื่องอ่ะทั้งแบบว่ามูดน่ารักไม่ได้ดูเป็นเมืองจ๋าจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูธรรมชาติจ๋าจนเกินไปคือมีความผสมผสานทั้งสองอย่างเลยแล้วก็เมืองก็มีทั้งแบบความญี่ปุ่นความจีนความเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่เบื่อเที่ยวหลายๆวันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปใช่หรือว่าถ้าเราอยากจะช้อปปิ้งก็จะมีห้าง2แบบ2สไตล์ให้เราเลือกห้างที่เป็นแบบว่าแบรนด์ทั่วไปที่เราหาช้อปปิ้งได้ที่เราใส่ได้ก็มีหรือห้างที่แบบมีลักชัวรี่แบรนด์ก็มีและสำหรับที่นี่นะฮะชิงเต่านะเรายังอยู่เที่ยวกันต่ออีก1วันนะครับแต่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองอื่นกันรอติดตามที่คลิปหน้านะครับ EP นี้นะครับสำหรับใครหาที่เที่ยวชิงเต่า2วัน1คืนนะครับลองรูททริปตามประมาณนี้นะครับจะได้เก็บแพลนประมาณนี้เลยส่วนใครนะครับที่มาชิงเต่าแล้วหรือว่ามาหลายรอบแล้วนะครับสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะว่าเฮ้ยยังมีที่ไหนที่คุณไอซ์กับคุณแบงค์เนี่ยยังพลาดไปอีกนะครับใช่ส่วนใครนะคะที่มีรูปสวยๆที่ชิงเต่านะคะแปะใต้โพสต์ในแฟนเพจของพวกเราโชว์เพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆจะได้ตามมาถ่ายรูปนะคะส่วนใครที่เป็นผู้ชมท่านใหม่นะคะฝากกด Subscribe ให้ช่อง Ice Bank Diary ด้วยค่ะไปแล้วครับเจอกัน EP หน้านะครับ EP หน้าจะพาทุกคนไปเมืองประมงสไตล์ยุโรปริมทะเลที่สวยไม่แพ้ที่นี่เลยครับรอติดตามเจอกันไปแล้วนะเจอกันฝากกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายทิ้งตองลงลิฟต์ไปแล้วบ๊ายบายฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย